มุมบ้านลานสวน EP นี้ก็นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับหนึ่งในธาตุอาหารหลักสำคัญของพืชนั่นคือไนโตรเจนที่เป็นส่วนประกอบหลักของคลอโรฟิลล์ที่ทำหน้าที่สังเคราะห์แสงและช่วยให้พืชเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วไนโตรเจนเป็นหนึ่งในธาตุอาหารหลักที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชเหมาะกับการบำรุงต้นหลังการย้ายปลูกและมีส่วนช่วยในการเร่งการเจริญเติบโตให้กับพืชในระยะต้นอ่อนช่วยให้พืชแตกยอดแตกกอและหน่อมากยิ่งขึ้นช่วยให้พืชแตกใบใหม่ที่มีขนาดใหญ่จึงเหมาะนำมาใช้กับพืชสวนครัวชนิดกินใบทั้งยังทำหน้าที่สังเคราะห์โปรตีนและเอนไซม์ต่างๆให้กับพืชการได้รับไนโตรเจนในปริมาณที่พอเหมาะกับความต้องการของพืชจะช่วยให้พืชแข็งแรงและมีภูมิต้านทานโรคที่ดีแต่ในทางตรงกันข้ามหากพืชได้รับไนโตรเจนมากจนเกินไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูฝนทั้งนี้เนื่องจากในน้ำฝนเองก็มีธาตุนี้อยู่เป็นจำนวนมากดังนั้นการให้ปุ๋ยไนโตรเจนเพิ่มเข้าไปอีกก็อาจจะส่งผลเสียทำให้พืชบ้าใบไม่ออกดอกและติดผลน้อยอาการของพืชที่ได้รับไนโตรเจนมากจนเกินไปสังเกตได้จากพืชจะมีใบหนาสีของใบจะมีสีเขียวเข้มผิดปกติลำต้นอ่อนและยืดยาวกิ่งก้านเปราะไม่แข็งแรงทำให้ฉีกขาดหรือโค่นล้มได้ง่ายอีกทั้งหากมีไนเตรตสะสมในปริมาณที่มากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในผักกินใบเมื่อนำผักดังกล่าวมารับประทานเป็นประจำก็จะเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคโลหิตจางได้ในระยะยาวพืชที่ได้รับธาตุไนโตรเจนมากจนเกินไปทำให้มีเนื้อเยื่ออ่อนดึงดูดแมลงศัตรูพืชจำพวกเพี้ยอ่อนหรือหนอนชอนใบให้เข้ากัดกินและทำลายได้โดยง่ายทั้งยังเอื้อต่อการแพร่ระบาดของโรคลาน้ำค้างแอนแทคโนสโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูฝนที่ความชื้นในอากาศสูงอ้างอิงจากหนังสือดินและปุ๋ยเพื่อการเกษตรโดยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ระบุว่าไนโตรเจนเป็นธาตุที่พบมากในบรรยากาศถึง 78% แต่อยู่ในรูปแบบที่พืชไม่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้จึงต้องอาศัยกระบวนการแปรสภาพตามธรรมชาติโดยทุกครั้งเมื่อเกิดฝนตกหนักและมีฟ้าผ่าไนโตรเจนและออกซิเจนจะควบรวมตัวกันและกลายเป็นไนเตรตละลายปะปนมากับน้ำฝนนอกจากนี้ยังสามารถพบธาตุไนโตรเจนอยู่ในดินตามธรรมชาติซึ่งเกิดจากเชื้อแบคทีเรียบางชนิดอาทิเช่น Azotobacter Clostridium รวมถึงไลโซเบียมซึ่งพบมากในปมรากถั่วที่จะทำหน้าที่ตึงธาตุไนโตรเจนและเปลี่ยนแปลงโครงสร้างให้อยู่ในรูปแบบที่พืชสามารถดูดซับและนำไปใช้เลี้ยงต้นได้รวมถึงการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุไม่ว่าจะเป็นซากพืชซากสัตว์มูลสัตว์รวมถึงน้ำหมักชีวภาพอาทิเช่นปุ๋ยหมักมูลวัวมูลไก่และมูลสุกรก็พบธาตุไนโตรเจนในปริมาณมากด้วยเช่นกันส่วนปุ๋ยหมักจากเศษพืชผักหรือใบไม้ก็จะมีปริมาณของธาตุไนโตรเจนแตกต่างกันโดยพบว่าพืชตระกูลถั่วอาทิเช่นใบก้ามปูและปอเทืองจะมีปริมาณธาตุไนโตรเจนสูงกว่าพืชชนิดอื่นส่วนไนโตรเจนในรูปแบบของปุ๋ยเคมีที่ใช้กันทั่วไปจะมีอยู่4ชนิดหลักๆคือปุ๋ยยูเรียที่มีไนโตรเจนสูงสุด 46% ละลายน้ำง่ายเหมาะสำหรับพืชหลายชนิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งผักสวนครัวปุ๋ยแอมโมเนียมซัลเฟตมีไนโตรเจน 21% และมีคุณสมบัติช่วยลดความเป็นด่างของดินปุ๋ยแอมโมเนียมไนเตรตจะมีไนโตรเจน 33-34% พืชดูดซึมได้เร็วและปุ๋ยแคลเซียมไนเตรตจะมีไนโตรเจน 15% พร้อมแคลเซียมช่วยบำรุงรากและผลข้อดีของปุ๋ยเคมี
คือจะมีสัดส่วนธาตุอาหารที่ชัดเจนสะดวกใช้งานและพืชสามารถดูดซึมไปใช้เลี้ยงต้นได้ทันทีแต่ก็ควรระมัดระวังหากใช้ในสัดส่วนที่เข้มจนเกินไปก็อาจจะเป็นอันตรายต่อพืชและอาจจะตกค้างในส่วนต่างๆของพืชรวมถึงในดินปลูกซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพรวมถึงสภาพแวดล้อมได้ขอบคุณที่รับชมโปรดกดติดตามและรับชมสาระดีๆเพิ่มเติมได้ที่ในช่องกันนะครับ